สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับห้องเรียนครูปูแสนสนุกนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์น่ารักค่ะในโลกของเรานี่นะคะนักเรียนมีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายหลากหลายเลยค่ะสัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้ร่วมกับเราค่ะมีรูปร่างลักษณะและที่อยู่อาศัยแตกต่างกันไปมนุษย์จึงใช้แหล่งที่อยู่ของสัตว์ในการแบ่งประเภทนะคะเช่นสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าค่ะประเภทแรกนะคะก็คือสัตว์บกสัตว์บกจะอาศัยอยู่บนพื้นดินค่ะเช่นม้ามดแพะแกะสัตว์น้ำคืออาศัยอยู่ในน้ำนะคะดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำเช่นกุ้งหอยปูปลาจะอยู่ได้มีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มค่ะสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือสัตว์ที่มีผิวหนังนิ่มเปียกชื้นไม่มีเกล็ดออกลูกเป็นไข่ช่วงต้นเนี่ยนะคะจะอยู่ในน้ำเมื่อโตขึ้นมาจะอาศัยอยู่บนบกตัวอย่างก็มีเต่ากบเป็นต้นนะคะเด็กๆสัตว์เลี้ยงนะคะมีหลายประเภทเลยค่ะมีไว้สำหรับเลี้ยงไว้ใช้งานเช่นวัวควายหรือเลี้ยงไว้เป็นอาหารเช่นหมูเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลานะคะสัตว์ป่าคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าค่ะได้แก่กวางเก้งเสือและช้างสัตว์เหล่านี้จะอาศัยอยู่ในป่าและดำเนินชีวิตอยู่ในป่านะคะการป้องกันอันตรายจากสัตว์นะคะหากเราจะเข้าไปทำงานในที่รกๆควรแต่งกายให้มิดชิดและสวมอุปกรณ์ป้องกันเช่นใส่รองเท้าบูทใส่หมวกให้เรียบร้อยนะคะประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์ค่ะสัตว์มีประโยชน์มากมายเลยนะคะนำมาประกอบอาหารเป็นพาหนะหรือใช้แรงงานเลี้ยงให้ความเพลิดเพลินนำขนนำหนังมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะหรือใช้สัตว์ทางการแพทย์สำหรับการทดลองหากเราเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดรายได้มีอาชีพที่มั่นคงค่ะความเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะเด็กๆควรมีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ไม่รังแกสัตว์เมื่อเด็กๆนำสัตว์อะไรมาเลี้ยงก็ตามต้องเลี้ยงด้วยความรักดูแลเอาใจใส่นะคะลูกจบบทเรียนสำหรับสัตว์น่ารักในวันนี้แล้วค่ะต่อมาเข้าสู่คำถามท้ายบทเรียนนะคะพร้อมกันหรือยังคะเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะสัตว์ชนิดใดเอ่ยอาศัยอยู่ในน้ำระหว่าง 1. ลิง 2. ปลาหมึกติ๊กต๊อกติ๊ก
ต่อมาเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยนะคะปลาหมึกค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะคนไหนตอบถูกเอา3 ดาวไปเลย เก่งมากค่ะคำถามต่อไปนะคะสัตว์ชนิดใดเลี้ยงไว้เป็นอาหารระหว่าง 1. ไก่ 2. ม้าหมดเวลาค่ะเฉลยแล้วนะคะคำตอบก็คือไก่นั่นเองค่ะตอบถูกไหมคะตอบถูกเอาดาวไปเลยค่ะ3 ดวงเลยเป็นยังไงกันบ้างคะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกเกี่ยวกับสัตว์น่ารักในวันนี้จบบทเรียนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ